คุณเป็นคนขี้ลืมหรือเปล่าคะ เช่น ลืมว่าวางมือถือไว้ที่ไหน ลืมว่าจะต้องทำอะไร ลืมว่าจะพูดอะไร ทั้งที่เพิ่งคิดได้เมื่อกี้ หรืออะไรที่เคยทำเป็นปกติอยู่แล้ว แต่อยู่ๆกลับลืมวิธีทำ บางทีนี่อาจจะไม่ใช่อาการขี้ลืมธรรมดาแล้วก็ได้นะคะ เพราะอาจจะนำไปสู่โรคความจำเสื่อม หรืออัลไซเมอร์ได้เช่นกันค่ะ วันนี้หมอแอมกับจุ๊กจิ๊กจะมาให้ความรู้เรื่องนี้กันค่ะ ไปฟังกันเลยคุณผู้ชมคะและช่วงใกล้หมอชะลอวัยค่ะตอนนี้จิ๊กอยู่กับผู้อำนวยการของศูนย์เวชศาสตร์ชะลอวัยกรุงเทพอยู่กับคุณหมอตนุพลวิรุณหการุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับในการสัมภาษณ์ขออนุญาตเรียกหมอแอมนะคะครับหมอแอมคะในปัจจุบันนี้คนเป็นโรคอัลไซเมอร์เนี่ยเยอะไหมคะในตอนอาทิตย์นี้นะครับเราจะมาคุยถึงเรื่องที่เป็นปัญหาที่ซ่อนอยู่มานานแล้วเพียงแต่ว่าคนเราส่วนใหญ่เนี่ยไม่ค่อยได้ใส่ใจมากเพราะนึกว่าเป็นโรคคนแก่นะครับวันนี้ก็มาคุยกันเรื่องอัลไซเมอร์แบบให้ท่านผู้ชมได้กระตือรือร้นกันหน่อยนะครับว่าเป็นสิ่งหรือเป็นโรคที่อยู่ใกล้ตัวนะครับแล้วเวลาเข้ามาเนี่ยเรามักจะรู้ตอนเป็นไปแล้วนะรู้ตอนเป็นไปแล้วแสดงว่ามันไม่มีอาการก่อนหน้านี้หรอคะมีอาการเตือนแต่เป็นอาการเตือนแบบค่อยๆเหมือนเราดูตัวเองทุกวันในกระจกว่าเราค่อยๆแก่ลงเนี่ยถ้าเราถามตัวเองเราไม่ค่อยรู้แต่คนที่อยู่ข้างตัวเนี่ยจะเป็นคนบอกซะเยอะนะครับโรคอัลไซเมอร์จริงๆมีมานานแล้วตั้งแต่ปี 2449 นะครับโดยดร. อลอยส์ อัลไซเมอร์ท่านเป็นคนเยอรมันแล้วก็มีการวินิจฉัยเรื่องโรคพวกนี้เองเนี่ยตั้งแต่สมัย100 กว่าปีเนาะนะครับโรคพวกนี้จริงๆแล้วเนี่ยมีความแตกต่างอยู่นิดหน่อยผมเล่าให้ฟังเป็นความรู้ทางวิชาการสักนิดหนึ่งนะครับว่าภาวะคนที่อายุมากขึ้นและขี้หลงขี้ลืมกับภาวะคนเป็นโรคอัลไซเมอร์เนี่ยอยู่ใกล้เคียงกันคนอายุมากทุกคนต้องขี้ลืมเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะแก่ขึ้นอายุมากขึ้นอัลไซเมอร์เนี่ยจะต้องใส่เพิ่มไปด้วยว่าเป็นการขี้ลืมแบบไม่มีเหตุผลหรือมีภาวะการมีเหตุผลน้อยลงเช่นคนอายุมากบางทีเราไม่อายุมากเราก็เป็นนะครับเช่นลืมกุญแจลืมเส้นทางสั่งงานแล้วลืมหรือว่าบอกอะไรไปแล้วจำไม่ได้ว่าตัวเองบอกแต่อัลไซเมอร์เนี่ยอาการจะผิดเพี้ยนขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะครับเช่นลืมกุญแจแต่ไม่ได้ลืมกุญแจธรรมดาไปลืมไว้ในตู้เย็นเอาเตารีดไปไว้ในตู้เสื้อผ้าหรืออากาศหนาวแต่ใส่เสื้อกล้ามออกไปเดินหรืออากาศร้อนแต่ใส่เสื้อกันหนาวทำอะไรก็ตามเนี่ยเขาเรียกว่าผิดหลักปกติหรือว่าไม่ค่อยผิดปกติหรือไม่ค่อยปกติเท่าเดิมนะครับหรือเริ่มมากขึ้นก็คือเริ่มคิดเลขง่ายๆยากขึ้นเริ่มคำนวณไม่ได้ไปมากขึ้นก็ช่วยเหลือตัวเองลำบากขึ้นนะครับหลายๆคนก็เริ่มกินไม่ได้เริ่มนอนไม่ได้เริ่มเดินเหินเองไม่ได้ต้องมีคนป้อนข้าวป้อนน้ำนี่คือสิ่งที่เป็นโรคที่เป็นต้นกำเนิดของภาวะคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุที่น้อยลงพอท่านเริ่มช่วยตัวเองไม่ได้เนี่ยอาการจะเป็นมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยก็จะเริ่มมีโรคแทรกซ้อนแหละอัลไซเมอร์จะไม่เป็นและเสียชีวิตเพราะโรคนั้นส่วนใหญ่จะเป็นเพราะโรคแทรกซ้อนเช่นพอเดินไม่ไหวช่วยเหลือตัวเองไม่ได้น้ำหนักเพิ่มขึ้นอ้วนขึ้นก็จะนอนบนเตียงเยอะมีแผลกดทับมีเบาหวานมีการติดเชื้อในปอดจริงๆแล้วโรคตรงนี้เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของภาวะของผู้สูงอายุที่ช่วยเหลือตัวเองได้ลำบากขึ้นซึ่งค่อนข้างอันตรายค่ะสำหรับคนที่เป็นอัลไซเมอร์นั้นส่วนใหญ่นั้นมักจะเป็นผู้หญิงหรือว่าเป็นผู้ชายมากกว่ากันคะอัลไซเมอร์จริงๆแล้วตามตัวเลขใน World Reference นะครับก็คือผู้หญิงจะเป็นมากกว่าผู้ชายประมาณสัก2 ใน 3นี่เป็นผู้หญิง2 ใน 3เลยแล้วผู้ชายก็ประมาณ1 ใน 3เป็นเพราะอะไรคะที่โรคนี้ไปมักเกิดกับเพศผู้หญิงมากกว่าผู้ชายจริงๆมีหลายสาเหตุนะครับแต่สาเหตุที่เราเชื่อว่าน่าจะเป็นสาเหตุหลักก็คือผู้หญิงเนี่ยความจำเนี่ยหน่วยความจำของร่างกายมนุษย์เนี่ยขึ้นอยู่กับฮอร์โมนเพศผู้ชายเราเนี่ยแก่เหมือนกันแต่เราไม่มีภาวะหมดประจำเดือนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะแก่แบบเป็นสโลปค่อยๆถือว่าเป็นข้อดีโชคดีของการเป็นผู้ชายผู้หญิงเนี่ยเป็นผู้เสียสละเสมอว่าคลอดลูกก็ต้องคลอดเองต้องแบกรับคือมีสิทธิ์ในการที่จะอายุมากและชราวัยกว่าเพื่อนเขาเพราะฉะนั้นทางบ้านผมสอนหลายตอนนะครับต้องให้เกียรติและให้เครดิตนะครับของเพศหญิงมากกว่าเพศชายเพราะเขาเสียสละเยอะทีเดียวเพศหญิงเองมีภาวะวัยทองมาเกี่ยวข้องทำให้ฮอร์โมนเพศหญิงเนี่ยตกลงมาเยอะหลังวัย50เป็นต้นไปทำให้เซลล์ประสาทบางส่วนเนี่ยเสื่อมลงไวกว่าปกตินะครับเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวนี้เองเนี่ยในการวิจัยในสมาคมโลกเนี่ยคนอายุเกิน60ไปเนี่ยประมาณสัก 20-30% เนี่ยมีโอกาสเป็นอัลไซเมอร์เกิน80นี่ไม่ต้องพูดถึงเลยมีเยอะเลยเกือบครึ่งหนึ่งนะครับของอัตราการเกิดโรคนี้
ค่ะนอกจากเรื่องของเพศนอกจากเรื่องของอายุแล้ว ครับ ชาติพันธุ์ล่ะคะมีส่วนไหมคะว่าฝรั่งกับคนเอเชียนั้นโอกาสที่จะเกิดอัลไซเมอร์นั้นอันไหนเป็นเยอะกว่ากัน ตัวนี้เองจริง ๆ แล้วข้อมูลถ้ามีเยอะคือฝรั่งเขาทำวิจัยเยอะ ค่ะ จริง ๆ ในเรทตรงนี้เนี่ยผมว่าถ้ามีเป็นผู้สูงอายุเนี่ยมีโอกาสใกล้เคียงกันนะครับ ค่ะ ชาติพันธุ์เนี่ยถ้าเราไปนับในแถบแอฟริกาเนี่ยซึ่งอาจจะมีแต่ไม่ได้จดไว้ ค่ะ เนี่ยเราอาจจะวัดกันยากว่าชาติไหนเป็นเยอะเป็นน้อยแต่ทุกคนที่อายุมากเนี่ยมีสิทธิ์เป็นเขาให้นับกันที่อายุมากกว่า ค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนชาติไหนเนี่ยอายุและเรื่องของน้ำหนักก็เกี่ยวข้อง โอ้ นะครับ ค่ะ ปัจจัยที่กระตุ้นให้อัลไซเมอร์เป็นเยอะอัลไซเมอร์นี่ปัญหาอยู่ที่ไหนที่ทำไมคนถึงกลัวแต่ว่าจับต้องยากเพราะการวินิจฉัย อืม นะครับ ค่ะ การวินิจฉัยที่เป็น gold standard จริง ๆ เลยเนี่ยก็ต้องมาดูทฤษฎีว่ามันเป็นเพราะอะไร ค่ะ gold standard เลยคือต้องรอให้คนไข้เสียชีวิตก่อน โอ้ แล้วก็ผ่าสมองมาดูว่ามีสารที่ชื่อว่าเบต้าอะไมลอยด์ ค่ะ นะครับเบต้าอะไมลอยด์คิดภาพคร่าวๆเหมือนกับเมือกอะ อืม เมือกไขมันน่ะที่ไป ค่ะ เกาะตามเซลล์สมอง ค่ะ นะครับวันนี้เล่าเป็นความรู้นะครับว่าสมองคนเราเนี่ยเหมือนก้อนกลมๆเนี่ยเราจะมีเซลล์สมองอยู่เยอะ ค่ะ ทุกครั้งเวลาเขาสั่งการเนี่ยจะมีสารที่ยิงออกไปเขาเรียกอะซิติลโคลีน ค่ะ เบต้าอะไมลอยด์เนี่ยต้องจำศัพท์เหมือนกันว่าอาจจะมาจากพวกไขมันที่เรากินน้ำหนักที่เราเพิ่มขึ้น โอ้ หรืออะไรก็ตามเนี่ยเขาก็จะไปเคลือบตามปลายประสาท ค่ะ โรคอัลไซเมอร์คือพอไปเคลือบเสร็จก็สั่งการออกไปไม่ได้ อืม กลายเป็นบางครั้งเนี่ยอาการเริ่มต้นคือคิดออก ค่ะ แต่พูดไม่ออกติดอยู่ที่ปาก อืม นี่ก็เรียกเริ่มมาแล้วนะ ค่ะ แต่บางครั้งอาจจะเป็นการขี้ลืมตามธรรมชาติ แต่มันจะสั่งการแต่ลงมาไม่ถึง ให้เวลา1 วันเราอาจจะบอกอ๋อคิดออกแล้ว แต่พูดเดี๋ยวนั้นเนี่ยพูดไม่ออกเขาเรียกว่า short term memory loss หรือรู้สึกว่าบางทีบางครั้งเนี่ยเขาเรียก brain fog หรือเหมือนกันใน brain คือสมอง ค่ะ fog คือหมอก ค่ะ ก็เหมือนกับเรามีหมอกในสมองมากขึ้นที่สมองเราพอใช้การไปเรื่อยๆเนี่ยเราคิดออกแต่ไม่คม อืม นะครับก็คือ ค่ะ พูดออกมาไม่ได้เร็วเท่าตอนเราสมัยอายุน้อย ค่ะ ๆนี่คือหลักการสำคัญของการตรวจสอบ ซึ่งมีอีกหลายกระบวนการ แล้วในส่วนของกรรมพันธุ์ล่ะคะมีผลไหมคะหมอแอม โอ้กรรมพันธุ์นี่สำคัญนะครับ ค่ะ ในอดีตเองเนี่ยผมเล่าต่อว่าเมื่อมีการผ่าสมองดูว่ามีสารเบต้าอะไมลอยด์เยอะเนี่ยถึงจะรู้ว่าเคสนี้คือเคสที่เกิดอัลไซเมอร์ ค่ะ พอทันสมัยขึ้นวิวัฒนาการเปลี่ยนไปมากขึ้นนี้เนี่ยจุดสำคัญก็มีแลบในการตรวจมากขึ้น ค่ะ นะครับเราก็มาคุยกันว่าเรื่องของเหตุผลนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในตอนของอาทิตย์นี้เวลาสั้นลงนะครับว่าเราจะมาคุยกันต่อในอาทิตย์หน้าเรื่องของอัลไซเมอร์ซึ่งที่หมอพยายามจะเล่าให้ฟังเยอะเนี่ยคือทางผู้ชมทางบ้านเนี่ยต้องเข้าใจหลักการก่อน ค่ะ เพราะว่าเป็นโรคที่ต้องมาตามอายุจริง แต่เป็นโรคที่พอจะ prevent ได้คือป้องกันได้นะครับ อืม งั้น ค่ะ ตอนหน้าในอาทิตย์หน้ากับช่วงใกล้หมอชะลอวัยเนี่ยเราจะมาคุยกันเรื่องของกระบวนการตรวจ และมีอะไรบำรุงรักษาบ้าง มีอะไรเข้าไปช่วยในการป้องกันได้บ้าง แน่นอนสำคัญที่สุดนะครับสำหรับเรื่องอัลไซเมอร์คือป้องกันก่อนเป็นได้เปรียบ คุณผู้ชมคะและนี่ก็เป็นความรู้เกี่ยวกับเรื่องของอัลไซเมอร์ค่ะ แต่ว่าอาทิตย์หน้าหมอแอมจะมาพูดถึงเรื่องของการตรวจรักษาแล้วก็การป้องกัน วันนี้ทางรายการต้องขอขอบคุณคุณหมอแอมมากนะคะ ครับ ขอบคุณค่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับ